เริ่มต้นนะครับก็หาลิมิตของ 1.001 ทั้งหมดยกกำลังลบ x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity กรณีนี้ตัว a ของเรามากกว่า 1ถ้า a ของเรามันมากกว่า 1กราฟของเรามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่กราฟอันนี้เนี่ยเป็นกราฟของ y เท่ากับ a ยกกำลัง x แต่สำหรับกรณีเนี่ยมันเป็นลบ x เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้กราฟตัวนี้ไม่ได้นะครับงั้นเราจะต้องพยายามจัดรูปก่อนให้มันอยู่ในรูปของยกกำลัง x ก็เขียนนะครับอธิบายลิมิตของ 1.001 ลบ x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะครับก็จะเท่ากับลิมิตของ1ส่วนด้วย 1.001 ทั้งหมดยกกำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity เพราะฉะนั้นพอดูรูปลักษณะแบบนี้แล้ว1หารด้วยจำนวนที่มากกว่า1ดังนั้นก้อนนี้ยังไงมันก็ต้องน้อยกว่า1แน่ๆถูกไหมครับเพราะว่ามันหารด้วยจำนวนที่มากกว่าแม้ว่ามันจะมากกว่านิดเดียวก็ตามเพราะฉะนั้นก้อนนี้น้อยกว่า1แน่ๆดังนั้นการใช้กราฟรูปนี้ก็เลยใช้งานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นกราฟที่เราจะต้องใช้จริงๆแล้วก็คือเป็นกราฟรูปนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราสนใจลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ infinity ถ้า x เข้าใกล้ infinity กราฟของเรามันจะค่อยๆเลียดศูนย์ไปเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบสำหรับข้อนี้นะครับก็คือมีค่าเท่ากับ0ตัวอย่างถัดมานะครับให้หาลิมิตของ2ยกกำลัง x ลบ1นะครับก็เหมือนเดิมครับ2กำลัง x อยู่ในรูปฟอร์มของ exponential function อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันมีลิมิตแน่ๆแหละนะครับก็กระจายลิมิตเข้าไปได้เลยลบกับลิมิตของ1ได้1นะครับเป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นลิมิตของ2กำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity ถ้า x เข้าใกล้ลบ infinity ตอนนี้ a ของเราก็คือเลข2ถูกไหมครับเราใช้กราฟลักษณะแบบนี้ตอนนี้เราสนใจเมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity นะครับซึ่งถ้า x ติดลบมากๆกราฟของเราจะค่อยๆเลียดกัน x ไปเรื่อยๆหรือก็คือเข้าใกล้0นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นค่าของลิมิตก้อนแรกเนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ0ลบ1ซึ่งก็มีค่าเท่ากับลบ1นั่นเองนะครับตัวอย่างอันนี้นะครับก็ถ้าเราหาลิมิตนะครับของ e ยกกำลัง3ส่วนด้วย2ลบ x เมื่อ x เข้าใกล้2ทางด้านบวกนะครับวิธีการทำของเรานะครับเนื่องจากว่าไอ้เจ้าก้อนนี้มันดูหน้าตาไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะสมมุติไอ้เจ้าก้อนนี้เป็นตัวแปร t ตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ให้ t เท่ากับ3ส่วนด้วย2ลบ x นะครับก็อันนี้เขียนอธิบายได้เลยนะครับเนื่องจากว่า x ของเราเนี่ยมีค่าเข้าใกล้2ทางด้านบวกเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่า x ของเราเนี่ยมันมากกว่า2ดังนั้น3ส่วนด้วย2ลบ x เนี่ยจึงมีค่ามากกว่า0นะครับและก็เนื่องจาก x เข้าใกล้2ทางด้านบวกทำให้2ลบ x มีค่าน้อยมากๆนะครับวงเล็บนิดนึงว่าใกล้0มากๆนะครับทำให้3ส่วนด้วย2ลบ x ไม่มีขอบเขตเพราะฉะนั้นลิมิตของ3ส่วนด้วย2ลบ x นะครับเมื่อ x เข้าใกล้2ทางด้านบวกเนี่ยจึงเท่ากับ infinity หรือก็คือว่า t จะเข้าใกล้ infinity เมื่อ x เข้าใกล้2ทางด้านบวกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าลิมิตของ e ยกกำลัง3ส่วนด้วย2ลบ x เมื่อ x เข้าใกล้2ทางด้านบวกก็จะเท่ากับลิมิตของ e ยกกำลัง t เมื่อ t เข้าใกล้ infinity นะครับซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ infinity นั่นเองตัวอย่างถัดมานะครับก็ตัวอย่างอันนี้เราสามารถใช้เทคนิคเดียวกับการที่เราหาลิมิตที่อนันต์นะครับเทคนิคตอนที่เราแก้โจทย์ปัญหาเรื่องลิมิตที่อนันต์เนี่ยก็คือเราดูที่ตัวส่วนถูกไหมครับแล้วเราก็ดูตัวที่มีดีกรีสูงสุดคำถามของเราถัดมาคือว่าทำไมเราต้องดูตัวที่มันมีดีกรีสูงสุดจริงๆแล้วคำตอบของการที่เราดูตัวที่มีดีกรีสูงสุดก็คือว่าเราดูตัวที่มันมีความสำคัญตัวที่มันมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในตัวส่วนเพราะฉะนั้นลักษณะเดียวกันเลยครับกับการแก้โจทย์เรื่องของ exponential function นะครับเราสนใจที่ตัวส่วนครับส่วนของเราก็คือ2คูณกับ 5x กำลัง2ลบ6เพราะฉะนั้น2คูณกับ5กำลัง x กับ6เนี่ยอันไหนมีขนาดใหญ่ออกกันอันไหนที่มันดูแล้วมันจะ dominate อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง6ตรงนี้มันเป็นค่าคงที่ไม่ว่า x จะเปลี่ยนยังไงมันก็ยังคงเป็น6อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น
ตัวที่มันจะเป็นตัวกำหนดขนาดของตัวส่วนก็คือ5กำลัง x ตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกตัวที่มันมีความสำคัญที่สุดที่ตัวส่วนในการเอามาหารฟังก์ชันเศษส่วนตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับโจทย์อันนี้นะครับผมก็เอา1ส่วนด้วย5กำลัง x เนี่ยคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ออกมากลายเป็นลิมิตของ5คูณอยู่กับ2ส่วน5ยกกำลัง x ลบกับ5หารด้วย2ลบ6คูณอยู่กับ1ส่วน5ยกกำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้อินฟินิตี้นะครับทีนี้เราก็ทำการ take limit เข้าใกล้อินฟินิตี้นะครับเนื่องจากว่าลิมิตของไอ้เจ้าก้อนนี้มันมีค่าถูกไหมครับมีค่าแน่ๆแหละไม่0ก็เป็นอินฟินิตี้ไอ้เจ้าตัวนี้ก็มีค่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ0นั่นเองเนาะเมื่อเรา take limit เมื่อ x โตขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าจำกราฟได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมทำการ take limit เข้าไปผมก็จะได้กลายเป็น5คูณ0ลบ5หารด้วย2ลบกับ6คูณอยู่กับ0นะครับก็จะได้กลายเป็นลบ5ส่วน2